เรากำลังจะขึ้นรถบัสคันข้างหลังเนี่ยไปที่ค่ายกักกันแล้วก็ค่ายสังหารของนาซีนะเป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในการกับ Auschwitz Concentration Camp นะคะวันนี้อากาศก็คือครึ้มต้อนรับเราเลยนะระหว่างที่เดินตอนนี้นะคะก็จะเหมือนมีชื่อของเหยื่อที่เสียชีวิตที่นี่ก็จะเป็นชื่อที่เขาค่อยๆเอ่ยออกมาตอนนี้นะคะเพชรอยู่ที่คราโคเมนสเตชันเรากำลังจะขึ้นรถบัสคันข้างหลังเนี่ยไปที่ค่ายกักกันแล้วก็ค่ายสังหารของนาซีนะเป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในการกับ Auschwitz Concentration Camp นะคะ Auschwitz มาจากชื่อเมืองที่ในภาษาโปแลนด์เขียนว่า Auschwitz เมืองนี้ตั้งอยู่ 80 กิโลเมตรไปทางตะวันตกของเมืองคราโคฟเป็นบริเวณที่ใช้สร้างค่าย Auschwitz-Birkenau อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านเบรชินกาซึ่งในภาษาเยอรมันคือ Birkenau นาซีได้ขับไล่ชาวบ้านในหมู่บ้านออกไปเพื่อเคลียร์พื้นที่สำหรับการก่อสร้างรวมทั้งกันพื้นที่โดยรอบค่ายให้เป็นที่ว่างเปล่าย้อนกลับไปเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 โปแลนด์ถูกลบหายออกไปจากแผนที่โลกเนื่องจากตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์สำคัญคือใจกลางทวีปยุโรปอีกทั้งยังขนาบข้างด้วย2มหาอำนาจอย่างสหภาพโซเวียตและเยอรมันความพ่ายแพ้ทางทหารทำให้โปแลนด์ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนหนึ่งปกครองโดยเยอรมันอีกส่วนหนึ่งดูแลโดยสหภาพโซเวียตและท้ายที่สุดก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของนาซีเยอรมันโดยสมบูรณ์เราจะนั่งรถจากคราโคนะคะไปที่เมืองออสวิชเป็นเวลา90 นาทีโอเคนั่งมาประมาณ90 นาทีถึงแล้วเนาะหลับมาได้1 คืนเราจองทัวร์ไว้ตอนรอบบ่าย2:30นะคะเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวไปติดต่อเอานู่นนี่นั่นต่างๆก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคือนั่งมาตลอดทางอ่ะคือจะบอกว่าเมืองตรงเนี้ยณตอนนั้นก็คือมันโดนเบิดเหมือนโปแลนด์เหมือนหายไปเลยเมืองเนี้ยแล้วนาซีก็คือสร้างขึ้นมาใหม่เขาบอกว่าโปแลนด์มันอยู่ตรงกลางระหว่างเยอรมันกับรัสเซียตอนแรกก็แบ่งครึ่งกันแต่สุดท้ายนาซีก็คือเอาไปหมดเขาต้องเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลยเป็นสถาปัตยกรรมแบบใหม่ๆใช่มันมีบางช่วงที่รู้สึกว่าเหมือนอยู่อเมริกาเนาะตึกต่างๆนู่นนี่นั่นวันนี้อากาศก็คือครึ้มต้อนรับเราเลยนะนี่ดูคนมีเด็กๆมาใช่ใช่เต็มเลยเดี๋ยวเข้าไปเอาตั๋วกันก่อนน่าจะทางนี้นะน่าจะทางนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็ security check แล้วก็อย่าลืมพาสปอร์ตมาด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนมิวเซียมที่ค่อนข้างเป็นทางการค่อนข้าง strict เลยเพราะว่าตอนที่จองมาต้องใส่ชื่อนามสกุลมาเลยแล้วก็ตรวจชื่อให้ตรง English ค่ะโอเคเดี๋ยวเขาให้รอแถวนี้ทัวร์เราจะเริ่มบ่าย2:30นะคะมีสติกเกอร์จ้าขอบคุณค่ะเลยแย่ English ที่นี่ไม่ได้มี dress code นะแต่ก็ควรจะแต่งตัวให้ค่อนข้างสำรวมเลยแหละสำรวมเลยอะเพราะว่าดูทุกคนแบบแต่งตัวมาแบบก็คือแต่งตัวเรียบร้อยใช่แม้กระทั่งเป็นนักศึกษาเป็นคนที่มาทัศนศึกษาก็โอเคนะแต่งตัวเหมือนแบบเสื้อยืดกางเกงยีนโอเคแต่ว่าอย่าใส่อะไรที่แบบบอบแบมมาเดี๋ยวก็ให้เกียรติสถานที่ด้วยนะคะค่ายสังหารในโปแลนด์มี 6 ค่าย คือเคมโน อัลชวิท 2 เบลแซก ไมดานัก โซบิบอร์ และเทรบิงกา ในช่วงปลายสงคราม ค่ายเหล่านี้ถูกทยอยปิดตัวลงจนหมด ค่ายอัลชวิท 2 เป็นค่ายสุดท้ายที่ยังคงดำเนินการอยู่จนเกือบสิ้นสุดสงครามที่นี่จริงๆแล้วไม่ได้มีเสียค่าเข้าชมแต่อย่างที่เรามาที่จองมาเนี่ยก็คือจะรวมไกด์ด้วยคือแนะนำว่าจองเพื่อนๆทุกคนที่มาบอกว่าให้จองที่มีไกด์นะคะก็เลือกภาษาได้เลือกเป็นภาษาอังกฤษไปจะมีค่าฟรีอยู่ที่คนละ90หน่วยเงินของเขา90ชวโกโปแลนด์Złoty Polski Złoty Polski คนละ700 กว่าบาทซึ่งไม่ได้แพงเลยนะสำหรับ
สำหรับทัวร์แบบ ภาษาอั นี้ งกฤษ ใช่ภาษาอังกฤษและทัวร์แบบนี้เนาะ3.5 ชั่วโมงนะคะค่ายที่นี่ก็คือแบ่งหลักๆออกเป็น3ส่วนแรกก็คือ Outreach 1นะคะก็เป็นส่วนแรกที่เขาสร้างขึ้นมาก็จะเป็นพวกค่ายกักกันเป็นห้องทดลองต่างๆส่วนที่2 Outreach 2หรือว่า Birkenau เนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่ใช้ลงแก๊สโดยเฉพาะเหมือนจัดการลงควันคนยิวเลยแหละคือส่วนนี้สร้างขึ้นมาทีหลังสำหรับสังหารเลยจะเหมือนมีปฏิบัติการเรียกว่า Final Solution ที่จะจัดการคนยิวไปให้หมดจากโลกใบนี้จะเป็นเหมือนทฤษฎีสมคบคิดต่างๆที่เคยอธิบายไปตั้งแต่ตอนแอนแฟงแหละว่าทำไมคนยิวถึงไม่ควรอยู่บนโลกนี้นู่นนี่นั่นทฤษฎีต่างๆ ที่เขาไม่ชอบคนยิวนะคะแล้วก็เอาชีวิตส่วนที่3ก็จะเป็นในส่วนของนักโทษการเมืองนักโทษโปแลนด์ต่างๆหรือคนเยอรมันหรือคนโปแลนด์ที่ช่วยชาวยิวอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นโดนใช้แรงงานเป็นหลักเดี๋ยวเขาก็น่าจะพาเราทัวร์ไปทีละส่วนนะคะคิดยังไงจ๊ะตอนนี้ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มินิมอลมากนะตอนนี้นะที่เข้ามา มันมีการคุ้มกันเหมือนอยู่ในแอร์พอร์ตอะ จริง แล้วพอเข้ามาปุ๊บอ่ะทุกคนก็นั่งรอแล้วทำให้เราเห็นว่าแบบคนส่วนใหญ่น่าจะจ้างไกด์เพราะว่ามันมีที่นั่งรอที่สำหรับรอไกด์เนี่ยใหญ่เป็นห้อง ใช่ โถง ใช่นั่นนึกว่าเข้ามาจะแบบวังเวงหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่ก็ เขาทำดี เขา แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเข้ากับสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่อยู่ด้วยกันได้ดีอ่ะจริงเดี๋ยวไม่แตกแยก จริงๆ ถ้าใครไม่ได้ซื้อจองแบบเราโดยตรงกับทางเอาสวิตมา ก็จะเหมือนมีเป็นทัวร์ที่เขาก็คงเหมือนน่าจะเป็นโควต้าของแต่ละวันอะแล้วก็ไปขายก็อาจจะแบบเป็นทัวร์ที่รวมรถรับส่งด้วยเลยอะไรอย่างงี้ก็ลองเลือกดูเรา แต่ไม่ได้ยากเนาะ ไม่ได้ การเดินทางไม่ได้ยากเลย แต่อาจจะต้องเผื่อเวลาระดับหนึง ใช่ เพราะเรามาจากวอร์ซอมันเหนื่อย แนะนำให้นอนที่นี่ ที่ขวาโขงเนาะแล้วก็นั่งบัสชั่วโมงครึ่งง่ายกว่า มันยังมีที่เที่ยวอีกเยอะในเมือง ใช่ใช่คงได้กลับมาขวาโขงอีกรอบหวังว่าดูน่าเที่ยวมากหวังว่า10 นาทีตื่นเต้นเหมือนกันเนาะในที่สุดก็แบบ made it happen มาอยู่ตรง จริ นี้ ง กัน ตอนแร ได้ กคิดว่าจะไม่ทันตั้งแต่เช้าแหละ เมื่อเช้ามันมีเหตุผิดพลาดว่าเราไปผิดสถานีแล้วเราต้องวิ่งหนักมากจนตัวเปียกหมดแล้วก็ดีเลย์แล้วก็กลัวว่าจะขึ้นบัสกูมันมีปัญหาไปหมดเนาะเหนื่อยมากแต่ก็ made it happen มี made it แล้วค่ะอีก 9 นาทีเจอกันค่ะเขาก็จะให้เฮดโฟนนะคะแล้วก็ขอ receiver ก็เวลาเขาพูดอะไรมันก็จะเข้า มาในนี้ใช่เราก็จะได้ยินไม่ได้ต้องอยู่ใกล้เขาตลอดเนาะระหว่างที่เดินตอนนี้นะคะ ก็จะเหมือนมีชื่อของเหยื่อที่เสียชีวิตที่นี่เนาะก็จะเป็นชื่อที่เขาค่อยๆเอ่ยออกมาได้ยินตลอดทางแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินไปชมหนัง8 นาทีเนาะบอกว่าให้รีบเดินไปหลังจากที่เราได้ดูภาพยนตร์นะภาพยนตร์ก็จะเล่าเรื่องของค่าย Auschwitz-Birkenau Concentration Camp คร่าวๆว่ามันสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงเขาก็ให้ดูเหมือนเป็นภาพรวมซึ่งเป็นวิทยาที่เขาทำค่อนข้างดีมาก เป็นการบิวปู เป็น เรื่อง การปูเรื่องที่ดี มีเอาภาพปัจจุบันและอดีตมาแบบซ้อนทับกันสลับไปสลับมาให้เหมือนเราอิงกับเหตุการณ์จริงเนาะคือที่นี่ก็เป็นอยู่ในพื้นที่ของโปแลนด์เนอะแล้วเยอรมันก็มาลุกลานทีนี้เขาก็เหมือนไล่คนโปแลนด์ตรงคนพื้นที่ตรงเนี้ยออกหมดเลยก็คือทำลายเมืองทิ้งไปเลยเมืองออสวิชิมซึ่งออสวิชเนี่ยก็คือแปลว่าออสวิชิมในภาษาเยอรมันถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยเพราะว่าพูดไม่ได้จริงๆตอนแรกเนี่ยค่ายเนี่ยเขามีมาให้นักโทษโปแลนด์นักโทษการเมืองต่างๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมีนักโทษไม่ว่าจะเป็นพวกรัสเซียพวกโซเวียตยิปซีและสุดท้ายคือที่เยอะที่สุดก็คือคนยิวเสร็จปั๊บเขาก็จะให้เราเดินเข้าเนอะประตูนั้นมันออกเสียงว่าอะไรนะ Arbeit macht frei Arbeit macht frei แบบ the work will set you free นะเราต้องแบบ imagine ว่าย้อนไปนะตอนนั้นมันไม่มีโซเชียลมีเดียทุกอย่างอ่ะมันไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฉะนั้นทุกคนที่มาที่เนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกเพราะว่ามันเป็นเพราะพากันด้าหมดเขาก็หลอกว่าเดี๋ยวจะได้กลับไปคนเขียนชื่อไว้ที่กระเป๋าของทุกอย่างให้สลักชื่อไว้นะไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรง Arbeit คำนั้นอ่ะเราไปอ่านมาเขาบอกว่าตัว B อ่ะมันวางกลับด้านนะมันเป็นเหมือนกุศโลบายของคนที่ทำประมาณว่ากูรู้ว่าแบบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่ค่ายนี้อะไรประมาณนี้เขาก็เลยไม่ได้ใส่ดีตรงไว้มันก็จะแบ่งเป็นตึกต่างๆเขาบอกว่าตัว A จะเป็นสำหรับพวกคอมมิวนิสต์แต่ว่าตึกที่ให้เราเข้าไปดูคือเขาก็จะจัดเป็นแบบพวก exhibition เป็นเรื่องราวต่างๆของคว
ความเป็นมาค่อยๆเป็นไปเนอะว่าคนที่มาที่นี่จะต้องโดนยังไงเดี๋ยวขอเปิดไล่ไปด้วยเลยเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากๆหัวชวันอ่ะก็เป็น concentration camp ก็คือเป็นค่ายกักกันก็คือกักไว้ให้อยู่ตรงเนี้ยให้ใช้แรงงานเสื้อผ้าก็ต้องใส่เสื้อผ้าอันเดิมๆเนอะไม่มีการเปลี่ยนหรอกเพราะว่าลองคิดดู imagine ว่าโปแลนด์หน้าฝนตกแล้วก็ชื้นแล้วก็ต้องใส่ชุดเดิมซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาคือระบบไฮจีนสุขอนามัยมันไม่มี คือเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือจุดที่แบบสำคัญเลยคือการใช้ชีวิต daily life ของคนที่เป็นทาสที่เนี่ยเขาจะมีให้เดินไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะแนะนำไปเรื่อยๆว่าไอ้ตรงเลข20 21 22มันคืออะไรบ้างใช่ไหมจนกระทั่งไปถึงตรงที่มันเป็น hospital ซึ่งเป็น hospital ที่ก็ยังเป็น propaganda อีกไม่มีจริงไม่มียาไม่มีหมอโรงพยาบาลหรือหมอดีๆเขาก็ไม่ให้ทหาร SS หมดอะพอมาไทยที่สุดก็คงจะเป็นตรงที่เขาก็เล่าว่าเหมือนพอมาที่นี่ใช่ไหมเขาก็จะจับแยกหญิงกับลูกซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะไม่ได้เจอลูกอีกอะเนอะไอห้องนั้นเป็นห้องที่รู้สึกแบบเท่าสุดจริงและแอบสังเกตเห็นว่าตรงที่มันเป็น real evidence ทุกห้องจะต้องปิดแสงให้ทึบกว่าเดิมเหมือนเป็นการเคารพสิ่งที่เป็น evidence ของจริงและเราไม่สามารถถ่ายรูปได้ใช่คือมันจะมีการทดลองต่างๆที่นี่ด้วยเขาก็จะเล่าถึงนายแพทย์โจเซฟเมงเกเล่ที่เป็นเหมือนหมอที่เขาบ้าที่เขาจะชอบทดลองเกี่ยวกับเรื่องของฝาแฝดพวกคนพิการอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอามาฉีดยาหรือเอามาผ่าตัดสลับอวัยวะไม่ใช้ยาชาหรือไม่เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งจะขึ้นไว้ให้เป็นการทดลองทั้งหมดของเขาแล้วคือดาวมากหมอจะเป็นคนเลือกเลยว่าใครจะต้องมาเป็นมนุษย์ทดลองใครจะต้องใช้แรงงานแล้วก็เขาบอกว่าซึ่ง 80% ที่มาเนี่ยก็คือโดนส่งไปเข้าห้องลมแก๊สหมดเลยเพราะว่า1เป็นยิว2ทำงานไม่ได้ก็บางคนก็คือตายตั้งแต่ในโบกี้รถด้วยซ้ำก็คือห้องสุดท้ายก็คือเป็นห้องลมควันใช่ห้องลมควันก็จะเห็นถังแก๊สแล้วก็เห็นเส้นผมของผู้หญิงที่โดนตัดออกเนาะอันนั้นคือแย่มากแล้วก็เส้นผมต่างๆเขาเอามาทำเท็กซ์ไทคือมาทอเป็นผ้าเนาะแล้วเขาเขียนไว้เลยว่ารู้ว่าเป็นเส้นผมโขนเพราะว่าส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์แล้วเห็นเลยว่ามันคือผมคนละคนกันใช่ที่แบบเอามาถักทอก็คือนี้มันยิ่งกว่ามันไม่เหลือความเป็นมนุษย์แล้วอะที่นี่จบAuschwitz 1 เซสชั่นแรกแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งชัตเตอร์บัสไปที่เบอร์คานาลนะคะหรือว่า Auschwitz สะกดยังไงนะโอเค Auschwitz 2นะคะที่เป็น mass murder ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปกันนั่งบัสมาถึง Auschwitz 2แล้วเนาะใหญ่มากแบบที่มันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วคิดดูว่าคนที่อยู่ในเนี้ยที่ตายเนี่ยจะเท่าไหร่จริงเข้าใจเลยมันเป็น business plan มาเลยว่าคุณจะทำยังไงเพื่อที่จะเหมือนล้มล้างจะฆ่าให้ได้มากที่สุดแบบไหนที่คุ้มค่าที่สุดซึ่งผลออกมามันคือการลมแก๊สไซโคลนดีเขาเคยมีทั้งยิงเป้าแขวนคอนะแขวนคอใส่ก็จะประจานให้นักโทษคนอื่นกลัวใช่หรือว่ามีเป็นรถด้วยนะว่าแบบรถคันเล็กๆแล้วก็ขับวนลมแก๊สว่าสุดท้ายก็ไม่คุ้มการสร้างแชมเบอร์ขึ้นมาให้อาบน้ำแล้วก็เผาก็คงเป็นทางที่ค่าได้เยอะที่สุดเห็นบอกว่าวันละ 4,700 คนเลยนะที่ดูหนังเรื่องไอ้นั่นนะเนาะ A Boy in Street Pajama ก็จะเห็นฉากที่มันเหมือนกันเลยเหมือนเลยตอนที่น้องขุดรั้วกันที่รอดเข้าไปเราก็เปลี่ยนชุดว่าต้องไปอาบน้ำก่อนเขาสั่งให้เราไปอาบน้ำเนาะเพราะที่หาพ่อไม่เจอเนาะก็จุกอกอยู่นะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูบรรยากาศกัน
เขาก็บอกว่าที่เนี่ยมันก็คือค่อยๆ extend มาเรื่อยๆมีทีละส่วนก่อนตอนแรกเป็นนักโทษโซเวียตแล้วก็มีโซนต่อมาที่เป็นนักโทษหญิงนักโทษชายแยกกันคือนักโทษคนยิวนะคะเขาก็จะเดินทางมาที่นี่ด้วยรถไฟทางรถไฟที่อยู่ข้างๆเพชรตรงนี้แหละมาจากตรงนู้นนะคะก็จะเป็นภาพที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ Auschwitz เลยตรงค่ายเบิร์เคนัลตรงนี้คนยิวในยุโรปเขาโดนเกลียดเสร็จเขาก็โดนจำกัดพื้นที่ให้อยู่ในบริเวณที่เรียกว่าเกตโตให้เดินเวลาสมมติว่าอยากจะไปที่เนี่ย A ไป B เขาจะไม่ได้เดินทางปกติได้เขาจะต้องเดินอ้อมอยู่ในเกตโตก็คือลำบากมากพอแล้วเพราะว่าทุกอย่างก็ต้องแย่งกันคูปองแล้วก็ต้องมีเลือกอาหารนะคะคือมันค่อนข้างแย่มากๆแล้วอะแล้วสุดท้ายคือเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยคนยิวมันมีเยอะเกินไปแล้วแบบเยอรมันอยากจะกำจัดมันก็เลยเป็นแผนการ Final Solution ที่สร้างที่นี่ขึ้นมาเพื่อที่จะได้กำจัดชาวยิวไปให้หมดนะคะโบกี้รถไฟที่อยู่ข้างหลังเพชรนะคะเขาก็จะบรรทุกชาวยิวมาอัดอยู่ในนั้น80 คนบางทีใช้เวลาเดินทาง2 วัน 7 วันไม่มีห้องน้ำเบียดกันอยู่อย่างนั้นนะถ้าใครได้ดูเรื่อง Life is Beautiful ฉากที่พ่อกับลูกก็แม่กระโดดขึ้นมาด้วยที่อัดเข้าไปในรถไฟก็คืออันนี้แหละ Se dicessero troppo tardi qui è tutto pieno, tornate a casa, eh? Oh, fermi, siamo prenotati, eccoci! Abbiamo prenotato, grazie! E vai! Mi faccia salire su quel treno. Hanno fermato il treno per far salire la mamma. มาถึงเขาก็จะจับแยกเลย ไม่มีใครรู้ว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับทั้งครอบครัวก็จับแยกหญิงชายเด็กไปเป็นมนุษย์ทดลองไปเป็นแรงงาน ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็เข้าห้องลมแก๊สไปเลยไปอาบน้ำนะคะ หรือบางทีโบกี้นี้ก็จะตรงไปถึงแชมเบอร์เลยไม่มีการคัดเลือกใครทั้งสิ้นนะคะที่เห็นตรงนั้นนะคะก็จะเป็นแก๊สแชมเบอร์แต่ว่าก็คือมันโดนบอมไปแหละตอนที่เหมือนค่ายจะโดนปิดเขาก็ยังเก็บไว้เป็นแบบซากแบบนี้ค่ะฝั่งนู้นก็เป็นแก๊สแชมเบอร์อีกอันเรากำลังจะไปดูกันนี่ก็จะมีคนมาวางดอกไม้นะคะไว้อะไรนะคะแล้วก็เคารพแก่ผู้เสียชีวิตด้วย ลืมบอกไปอีกอย่างว่าพอคนยิวชาวยิวเขามาถึงที่นี่แล้วเขาก็ต้องเหมือนเปลี่ยนชุดหรือใส่เป็นชุดยูนิฟอร์มแล้วของต่างๆก็ให้เขียนชื่อไว้กระเป๋าเขียนชื่อไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้กลับมานู่นนี่นั่นนะหรือบางคนนะเขาใส่คลอเซ็ตมาด้วยซ้ำเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องมาโดนฆ่าที่นี่สุดท้ายพวกทหารเยอรมันก็คือเอาของพวกนี้ไปเขาจะเลือกไปเก็บในบริเวณที่เรียกว่าแคนาดานะแคนาดาสำหรับคนเยอรมันสมัยนั้นนะมันคือประเทศที่แบบมีความมั่งคั่งแต่เขาจะใช้ตัวเคนะแคนาดาทหารเยอรมันหลายคนนะรวยเพราะขโมยของจากคนยิวไปเลยมีพวกฟันปลอมฟันทองของนู่นนี่นั่นนะคะเรียกได้ว่าแบบไปตั้งตัวได้เลยอะตรงนี้คือบริเวณที่อาบน้ำนะคะที่ทุกคนจะต้องแบบว่าถอดเสื้อผ้าทั้งหมดออกอะคือเขาบอกว่า imagine ว่าแบบว่าโอ้โหคนแน่นขนาดนี้สามีภรรยาบางคนยังไม่เคยเห็นของกันและกันเลยแล้วคือแบบมันต้องอัดขนาดนี้เพื่อเข้าไปในแชมเบอร์ตรงนั้นอะคือมันแย่ขนาดไหนไม่อยากจะแบบมันเกินคำบรรยายอะเขาบอกว่าไซโคลนบีเนี่ยมันแอคทีฟอุณหภูมิ 26-27 องศาบางทีหน้าร้อนแค่เปิดออกมาก็คือใช้ได้เลยบางทีถ้าในหน้าหนาวก็ต้องมีฮีตเตอร์เพื่อที่วอร์มอุณหภูมิให้ได้ถึงจุดที่เขาแอคทีฟนะคะแล้วก็นั่นแหละโดนลมแก๊สในนี้คืออากาศยิ่งกว่าบิวอะตอนนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงสถานที่ลำเลียงผู้หญิงและเด็กมาใช่ไหม ใช่ฝั่งผู้หญิง มาทางนี้ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ที่ยังไม่ได้ถูกทำลายยังมีบางส่วนที่ยังไม่ถูกทำลายกับส่วนที่ถูกทำลายไปแล้วก็จะเหลือแค่ตม.ใช่ไม่ทำยังไม่ทำลายก็จะเป็นหลังๆแบบนี้นะก็เป็นทัวร์ที่อินเทนส์มากใช่แล้วด้วยสภาพอากาศด้วยจริงคือปิ้วเราไปไหนกันตอนนี้เป็น3 ชั่วโมงครึ่งที่มันไม่ได้ง่ายนะคะทุกคน ใช่มันคือถ้ามาแล้วอยากจะเรียนรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเคลียร์สมองมาระดับหนึ่งเลยเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างคือแน่นเอียดจริง
ไกด์คือเก่งนะ ว่าจะต้องรีพีทเรื่องพวกนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว วันนี้ก็จบแบบฟ้าหมดเนาะ แล้วฝนกำลังตกเลยตอนเนี้ยไม่ตกมาทุกวันวันนี้มาต จริ ก งก็เศร้าๆหมองๆเนอะก็เรื่องนี้แบบพูดยากเนอะเซนซิทีฟมาก แต่ถ้าให้พูดในแง่ของความเป็นมนุษย์อะก็ไม่มีใครควรได้รับอะไรเลย ใช่ มันเกินไปเอาเส้นผมเขาไปขาย เอาฟันเขาไป แล้วไม่บอกชีวิตเขาเลยอ่ะ คือเขาไม่รู้อะไรเลย ใช่ เนอะ ในชีวิตเขาวันหนึ่งเขาแค่ทำแล้วก็อยู่ดีๆก็เอาเขาไปนู่นไปนี่โดยที่ไม่บอกเขาว่าไปไหนแล้วสุดท้ายคือมันไม่ได้อิสระภาพ เราต้องคิดดูว่าสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียล มันคือพอพากันด้าใครสั่งให้ทำอะไรคือมันก็ต้องทำตามก็คิดว่าถ้าส่วนในเรื่องของสงครามอะก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าทุกคนมันโลภเนอะการที่จะศึกษาอะไรเพชรก็รู้สึกว่าต้องดูให้รอบด้านแหละ ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเองที่ทำแบบนี้เนาะ ใช่ไม่งั้นมันไม่เกิดมาเป็นสงครามคนแบ่งเป็นสองฝ่ายหรือหลายฝ่ายใช่แล้วก็ทำเพื่อกลุ่มคนที่ตัวเองเชื่อ ใช่ เดี๋ยวคุยกันต่อฝนตกแล้วก็ต้องไปขึ้นรถบัสแล้วโอเคค่ะ เป็นผู้ประสบภัยของจริง ตอนนี้มารอรถบัสกลับคาโคแล้ว ก็นั่นแหละ ถ้าเรื่องสงครามเพจว่าก็ต้องศึกษาให้รอบด้านนะต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง อย่างวันนี้เราพามาที่อัลทริชซึ่งเป็นค่ายกักกันนะอันนี้ก็จะเป็นการเล่าในมุมมองของคนที่นี่คนโปแลนด์คนยิว แต่ถ้าอยากรู้อีกด้านหนึงอาจจะต้องไปที่เบอร์ลินนะ เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยประวัติศาสตร์ เราจะต้องมองให้ได้แบบว่ารอบด้านเนาะไม่ใช่ว่า ใช่ มาที่นี่เราฟังเรากินแล้วเราเชื่อหมด ใช่ทุกอย่างมันเป็นพอพากันด้าในตัวแหละสำหรับเพจก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วย ใช่ก็เอาแค่เนื้อหาประวัติศาสตร์ไปนะคะ ใช่ โอเคก็วันนี้ไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพวกเรากลับวอร์ซอกันค่ะวันนี้อีกยาวไกลบายค่ะ